สวัสดีครับพี่ตุ้ยติดบันผมชื่อแบงค์และเป็น FC ของช่องเล่าเรื่องผีตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วผมมีอาชีพเป็นทหารและทางกองร้อยก็ได้ส่งชุดปฏิบัติงานของผมไปฝึกทบทวนทางยุทธวิธีตามนโยบายของกองกำลังหลังฝึกเสร็จก็จะให้ออกปฏิบัติงานในพื้นที่จริงเป็นเวลา10 วันและชุดปฏิบัติงานของผมก็ได้รับมอบหมายงานรับผิดชอบในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดปัตตานีกับร้อยรอบริเวณพื้นที่ตรงนั้นคนปัตตานีจะรู้จักกันดีครับเพราะจะมีสุสานคนจีนและสุสานศพไร้ญาติอยู่ปะปนกับพื้นที่ชุมชนด้วยที่นั่นเป็นสุสานที่มีพื้นที่กว้างมากผมกับชุดทำงานในทีมก็ออกปฏิบัติงานตามภารกิจที่ทางหน่วยฝึกได้มอบหมายมานั่นคือการลาดตระเวนตั้งด่านตรวจในพื้นที่เป้าหมายที่รับผิดชอบและให้ปฏิบัติงานในช่วงกลางคืนเป็นหลักระหว่างที่ทีมของผมได้ออกลาดตระเวนในพื้นที่ก็จะออกเดินบริเวณรอบๆสุสานพวกเราจึงมีการพูดคุยกันว่ามีใครกล้าอยู่ในสุสานคนเดียวจนถึงเช้าบ้างแล้วก็เกิดการท้าทายขึ้นในทีมประมาณว่ามึงกล้าหรือเปล่ามึงละกล้าไหมถ้าทำได้กูให้เลย 1,000 บาทพอท้าทายกันไปมารุ่นพี่คนหนึ่งก็หันมาถามผมมึงกล้าไหมไอ้แบงค์มึงไม่กล้าหรอกกูรู้ความรู้สึกในตอนนั้นผมเหมือนโดนดูถูกอย่างรุนแรงก็เลยตกลงรับคำท้าเพราะว่ากลัวเสียหน้าทั้งที่ผมเป็นคนกลัวผีมากๆหลังจากเดินลาดตระเวนเสร็จก็ถึงเวลาทำตามสัญญาครับกติกามีอยู่ว่าให้เข้าไปอยู่ในสุสานคนเดียวตั้งแต่5 ทุ่มจนถึง6 โมงเช้าและบริเวณที่ผมต้องไปอยู่คือที่ศาลาพักศพซึ่งศาลานี้มีประวัติเล่าต่อๆกันมาว่าเคยมีแรงงานหญิงพม่าโดนฆ่าแล้วนำศพมาทิ้งอำพรางที่บริเวณศาลานี้จุดที่ศาลาตั้งอยู่จะอยู่ไกลจากฐานของร้อยรอพอสมควรครับแต่ก็ยังพอมองเห็นป้อมเวรได้บ้างผมเดินเข้าไปอยู่ในศาลาตั้งแต่ช่วงเวลา5 ทุ่มจนถึงตี 1ลมเย็นสบายดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอถึงช่วงหลังตี 1เป็นต้นไปก็เริ่มมีความรู้สึกว่าทางขวามือและทางด้านหลังเหมือนมีคนหลายๆคนยืนมองอยู่ไกลๆและเหมือนว่าคนกลุ่มนั้นกำลังสงสัยว่าไอ้คนนี้มายืนทำอะไรคนเดียวที่นี่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมตัวเองถึงได้รู้สึกแบบนั้นและตอนนั้นอากาศก็เริ่มหนาวแบบว่าหนาวแปลกๆจะว่าหนาวเพราะลมก็ไม่ใช่จะหนาวแบบธรรมชาติก็ไม่ใช่แต่มันหนาวเข้าไปถึงเนื้อในเลยครับผมจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาเล่นเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวและฆ่าเวลาไปเรื่อยๆใครที่ออนไลน์อยู่ตอนนั้นผมเข้าไปชวนเขาคุยด้วยหมดไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะยิ่งอยู่ความรู้สึกมันก็ยิ่งแรงมากขึ้นจากที่รู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ไกลๆก็เริ่มรู้สึกว่าจะเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ผมเริ่มระแวงกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวแล้วและในจังหวะที่ผมยืนกดโทรศัพท์อยู่นั้นอยู่ๆก็มีความรู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ทางซ้ายมือของผมใจหนึ่งก็อยากรู้แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวผมเลยตัดสินใจหันไปแล้วหันกลับมาอย่างรวดเร็วสิ่งที่ผมเห็นมันคือร่างหนึ่งกำลังนอนคว่ำหน้าอยู่ร่างนั้นกำลังส่ายตัวไปมาเหมือนเลื้อยอยู่กับที่ลักษณะเป็นผู้หญิงผมยาวลอนแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจกับสิ่งที่เห็นเท่าไหร่คิดว่าตาฝาดไปหรือเปล่าเลยหันกลับไปดูอีกครั้งปรากฏว่าร่างนั้นก็ยังอยู่ครับผมตกใจมากกับสิ่งที่เห็นร่างนั้นนอนอยู่ทางซ้ายมือซึ่งห่างจากตรงที่ผมยืนประมาณ5 เมตรแต่ก็ยังพอฝืนทนที่จะอยู่ในนั้นต่อได้ผมยอมรับว่าตกใจและกลัวมากเพราะไม่เคยเจอกับตัวเองแบบจังๆขนาดนี้แล้วสักพักร่างนั้นมันก็เริ่มขยับอีกครั้ง
จากที่นอนคว่ำอยู่เริ่มเปลี่ยนมาเป็นนั่งยองๆแล้วแหงนหน้ามามองทางผมมันเริ่มขยับตัวเข้ามาใกล้ๆผมซึ่งตอนนี้มันอยู่ห่างจากผมเพียงแค่3 เมตรเท่านั้นผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงยังกล้าทนยืนอยู่ตรงนั้นได้อยู่ทั้งที่กลัวมากอาจจะเป็นเพราะกลัวเสียหน้าก็ไม่ผิดนักอีกอย่างก็ยังพอมองเห็นป้อมเวรร้อยรออยู่ไกลๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็พอจะตะโกนให้เขาช่วยได้เพราะตอนที่ผมเข้ามานั้นผมไม่ได้นำปืนเข้ามาด้วยนะครับเข้ามาแต่ตัวกับกาแฟบุหรี่และโทรศัพท์จริงๆเขาจะไม่ให้ผมเอาโทรศัพท์เข้ามาด้วยซ้ำผมทนโดนหลอกอยู่อย่างนั้นเกือบจะครบชั่วโมงจนมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมต้องหมดความอดทนและความกล้าที่จะฝืนอยู่ในนั้นได้อีกต่อไปนั่นก็คือร่างนั้นมันค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆจนตอนนี้ร่างนั้นมันมายืนอยู่ข้างหลังติดกับผมมันชะโงกหน้ามาจากข้างหลังจนแก้มของมันติดกับแก้มซ้ายของผมเลยครับซึ่งจากที่คำนวณดูด้วยสายตาแล้วร่างนั้นมีความสูงน้อยกว่าผมแน่นอนแต่มันก็สามารถยื่นหน้ามาแนบกับแก้มของผมได้ความรู้สึกที่ผมได้รับรู้เหมือนกับว่ามันจะมาดูว่าผมเล่นอะไรอยู่ในโทรศัพท์บอกตรงๆเลยครับตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วถ้าฝืนทนต่อไปอีกมันน่าจะมายืนข้างหน้าผมและอาจจะมีมาเพิ่มก็ได้ผมนับ1 ถึง 10เพื่อจะก้าวขาแต่มันดันก้าวไม่ออกผมยืนนับอยู่ในใจแบบนี้ประมาณ5 ครั้งจนครั้งที่3 ที่ 4ผมเริ่มรู้สึกระแวงและกลัวว่าถ้าก้าวขาออกไปผีตนนั้นมันจะดึงขาหรือทำอะไรกับผมสักอย่างหรือเปล่าจนสุดท้ายผมก็ตัดสินใจก้าวขาแล้วกึ่งวิ่งกึ่งเดินไปจนถึงกำแพงสุสานที่พังลงมาเหลือแค่ครึ่งหนึ่งผมกระโดดข้ามกำแพงออกมาจากสุสานทันทีบอกตรงๆว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆผมออกมาจากสุสานประมาณตี 2 กว่าๆครับพอเช้าของอีกวันน้องพลทหารของร้อยรอที่เข้าเวรอยู่ในระหว่างที่ผมยืนในสุสานเขาถามเพื่อนผมว่าผมยืนได้ถึงเช้าไหมเพื่อนผมก็บอกว่าผมออกมาตอนประมาณตี 2 กว่าๆน้องพลทหารก็เลยถามกลับมาว่าเห็นผมเข้าไปกันตั้ง 2-3 คนน่าจะทนได้นะครับแต่เพื่อนผมก็ยืนยันว่าผมเข้าไปคนเดียวมีแค่เพื่อนเดินไปส่งแล้วเดินกลับออกมาพร้อมส่งรูปมาให้ดูหลังจากที่เดินกลับออกไปแล้วผมเห็น 2-3 คนเลยนะพี่เห็นตั้งแต่พี่เขายืนอยู่ตั้งแต่ผมเข้าเวรตอน 4 ทุ่มจนออกเวรประมาณเที่ยงคืนเลยน้องพลทหารบอกมาอย่างนั้นแล้วก็เล่าให้ฟังว่าการทำโทษของผบ.ร้อยรอที่ฐานนี้ไม่ว่าจะหลับเวรขาดลาหรือโทษอะไรที่หนักๆเขาจะไม่ซ่อมไม่ขังแต่จะกักบริเวณให้อยู่ในสุสานและไม่มีใครคนไหนทนอยู่ได้สักคนต้องขอร้องให้เปลี่ยนการทำโทษเป็นแบบอื่นขนาดคนที่ใจเด็ดๆและมีความกล้าสูงๆยังทนไม่ได้เลยสักคนสรุปว่าสิ่งที่ผมรับคำท้ากับรุ่นพี่เอาไว้ผมก็ทำไม่ได้ครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของผมในตอนที่เป็นทหารสวัสดีครับ